ต้องคอนติเนียอารมณ์ให้ได้เก่งมากนิมูพี่ก็เก่งค่ะสำลักควันหนูไปนั่งลุ้นหลังมอนิเตอร์อยู่ นั่งฟังก็จะบอกว่าจริงๆประตูมันล็อกไม่ได้นะคะ แอปต้องเล่นเหมือนว่าเปิดไม่ออกจริงๆคือมันเปิดออกง่ายมาก มันไม่มีที่ล็อก หนูก็ต้องเล่นแบบเข้าพุ่งไปแต่ว่าข้างหน้าคือไฟอ่ะก็ต้องเซฟตัวเองอ่ะ แล้วก็ตอนล้มอ่ะจริงๆอ่ะหัวฟาดคือจริงๆแล้วทีมงานเซฟนักแสดงนะคะบอกไว้ก่อน แต่ว่าหนูเองอ่ะที่แบบไม่เก่งเรื่องการเซฟตัวเองอะปากเลย แล้วน่าจะเป็นช็อตที่เขาเอามาใช้ด้วย เพราะว่าแบบอารมณ์น่าจะกำลังได้ แต่ว่าทุกคนมีการเซฟนักแสดงนะคะ ไม่ต้องห่วงเล่าให้ฟังเฉยๆว่าหนูบอกเอง หนูพูดได้ใช่ไหมอะพี่แอฟ ก็ดีแล้วที่บอกว่าเขาเซฟนักแสดงเขาเซฟจริงๆค่ะ ใช่ มีเบาะรองอะไรอย่างเงี้ย เวลาลงแต่ละมัดดา จ้า มีคนบอกพี่ดินไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเหรอคะ พี่ดิน พี่ดินอยู่ ตอนนี้พี่ดินน่าจะนอนโรงพยาบาลอยู่ปะ ใช่ หรือนอนอยู่ที่พื้นที่โรงแรม เดี๋ยวนะแบบ ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้น้องโรสอนุญาตให้แค่เป็นแฟนนะคะ ว่า จริงๆในนิยายพวกเรามีลูกกันนะคะ เราอะมันเหมือนการสปอยปะ ทำไมอ่ะพูดอะไร ลูกไง อ๋อ หมายถึงว่า คนรู้อยู่แล้วว่าในนิยายมีลูก อืมใช่ก็นั่นแหละ ในนิยายเรามีลูกกัน ชื่อน้องเดซี่ในตอนจบ เนี่ยน้องมิ้นกังวลว่าน้องพูดอะไรได้บ้าง เพราะว่าคนชอบเบรกน้อง ใช่ตอนนี้หนูแบบค่อนข้างที่จะตุ่ม ไม่ค่อยกล้ามาไลฟ์เพราะว่าแบบไม่รู้ว่าพูดอะไรได้บ้างอะแล้วเวลามีคนเบรกหนูก็จะแบบต้องทักไปถามพี่แอฟว่าแบบหนูพูดสิ่งนี้ไปแล้วมันโอเคไหมแล้วหนูก็จะรู้สึกแย่ทีหลัง เพราะว่าหนูคือ INFP หนูไม่อยากเป็นแล้ว INFP อย่ามันคิดมาก เป็น extrovert ดีกว่า วันนี้น้องมิ้นเจอ extrovert ขั้นแอดวานซ์ จริง คุณลุงมุกและคุณลุงแอป รู้ยังทำไมเป็นเพื่อนกันได้ วันนี้พี่แอมพาหนูไปเจอพี่มุกมาค่ะ ได้เจอเพื่อนพี่แอปครบแล้วมั้งเนี่ยแบบเพื่อนสนิท ใช่เดี๋ยวครบแล้ว แต่พี่ไม่ได้เจอเพื่อนหนูเลย เพราะว่าเพื่อนหนูไม่ได้อยู่ในวงการ ไปเจอแล้วที่หนูไปกินข้าวกับเพื่อนเดี๋ยวพี่ไปส่ง อ๋อใช่ นั่นครบหรือยัง เคยเจอพี่นิชาตอนงานเปิดตัวหนังของพี่นิชาค่ะแบบแต่ว่าไม่ได้คุยกัน ไม่ใช่หนังของพี่นิชาหนังของพี่เจมมา หนังของพี่เจมมา แต่พี่นิชาก็เล่นด้วยไม่ใช่เหรอ เล่น อ้าว เราเอาดอกไม้ไปให้เฉย แก้ข่าวแก้ข่าว
เหมียวพี่แอฟทำเร็ว จุ๊บเหมียว ไม่เหมือนหมา ทำไมวันนี้พี่ดูหมดแรงอะทำงานใช่ไหม ฮะ ขับรถเยอะ เขาขอโทษได้ไหมล่ะ คือวันนี้หนูเรียกรถไม่ได้ แถวว่าหนูไม่ค่อยมีรถสาธารณะแบบหมายถึงว่า รถจากแอปพลิเคชันหนึ่งอะมันเรียกยาก แล้วพี่แอปก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพี่ไปรับ แล้วพี่แอปก็มารับหนู แล้วก็มาส่งหนูที่บ้านแต่ว่าปกติหนูจะแบบเป็นฝ่ายไปหาไง อันนี้แอปเปิลค่ะไม่ใช่ขิง หึ เขาถามว่าขิงไหมคะ Thank you ขิงค่ะตะไคร้เราทำเจ้าของไร่ขิง แต่ว่าจริงๆหนูรู้ว่าพี่เหนื่อยเพราะอะไร ไม่ใช่ขับรถหรอก ออกสเต็ปแดนซิ่งเยอะสิ เท่าของเรา EP ถัดไปทุกคน EP ถัดไปออกจะขมๆหน่อยนะคะ ใกล้จะจบแล้วว่าใจฝังมาก EP ถัดไปก็ EP 7 ใช่ไหม จริงแบบ แล้วก็8ก็คือจบ ใจหายอ่ะ เราอยู่ด้วยกันมาปีกว่าแล้ว ปี ไม่อยากให้จบเหมือนกัน ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องนำทีมเองถ่ายรูปเบเนฟิตนะ ด้วยใครที่ได้ไปวันที่14อ่ะแล้วได้เบเนฟิตคิดท่ามาด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ใครไม่มีท่าหนูจับทำท่าตลกนะ มีคนบอกว่ายังจะขมอีกเหรอ ขมอีก ขมกว่า โข นี้ มบอกแล้วว่าโขม ไม่งั้นมันจะมีเพลงรักฉันบ้างหรือเปล่าหรอ ไม่งั้นต้องมีแต่เพลง เธอจะมีฉันทั้งเรื่องแล้ว เธอเคยรักฉันบ้างหรือเปล่าบอกให้รู้กันทีได้ไหมอุ้ย เหม่อรบกวนผู้จัดทำเรื่องต่อเลย ไปบอกพี่ติ๊กเลยนะคะ ถ้าอยากให้เราไปออกรายการใหม่ต้องไปบอกรายการค่ะ บอกเราไม่ได้นะคะ จริง ถ้าอยากให้มีเรื่องใหม่ไปบอกพิติกค่ะ บอกเราไม่ได้นะคะ ใครอยากให้พวกเรามีเรื่องใหม่นะคะ แล้วก็ Apple ไม่กำกับเรื่องที่ตัวเองเล่นนะคะ อือหือ มีคนบอกว่าบอกภูมิกับ Apple ก็เลยบอกว่า Apple ไม่กำกับเรื่องที่ตัวเองเล่นนะคะ ไม่งั้นจะแยกล่างยังไงล่ะ ไม่งั้นจะแบบน้องโรสคะไหนพี่ดูมอนิเตอร์หน่อย ไม่พี่ว่าน้องมิ้นจะทำให้นะคะก็เขาแล้วก็
น้องโรสน้องมิมขอพี่เช็คมอนิเตอร์แบบนึงอย่างเงี้ย แต่แอปเคยเล่น MV ที่ตัวเองกำกับ แต่มีผู้กำกับมีโคไดเรคเตอร์แอปเป็นโคไดเรคเตอร์มีผู้กำกับหลัก ซึ่งเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่จะไม่ทำเองแล้วก็งานไฟนอลวิชากำกับการแสดงของแอปอะแอปหานักแสดงมาเล่นให้ไม่ได้ แอปเลยต้องแสดงเอง ซึ่งแบบรู้สึกมันแบบไม่ค่อยชอบอะก็เลยจะไม่กำกับเรื่องที่ตัวเองแสดง ตอนที่หนูทำงานทีสิทธ์ตอนปีสี่อ่ะหนูได้ทำวิชาทัวร์ไกด์เป็นแบบเปิดบริษัททัวร์จำลองใช่ปะแล้วหนูก็ได้ประเทศคือเลือกเองว่าเป็นประเทศมาเลเซีย แล้วก็ต้องหาลูกทัวร์จริงๆอ่ะ แต่ว่าเราคือแบบเป็นเป็นเหมือนแบบจำลองว่าเราคือพนักงานบริษัททัวร์ที่แบบมีหลายตำแหน่งอ่ะ แล้วก็ต้องหาลูกค้าจริงๆ ซึ่งแบบตอนนั้นคือยากมากอ่ะ อืม แล้วพอไปก็แบบโหเอนจอยมากประเทศเขาสวยมาก อืม แล้วก็เราเรียนต่างกันถ้าตอนนั้นพี่รู้จักหนู จะเป็นยังไงนะถ้าพี่รู้จักหนูตอนนั้น หนูไม่ได้เจอพี่หรอกค่ะ ตอนอยู่มหาลัยพี่ไม่ว่างแบบใช้ชีวิต คือพี่อยู่ในตึกกินข้าวบางทีพี่มากินข้าวปกติไม่ได้พี่ต้องสั่งอาหารขึ้นไปกินข้างบน แบบไม่มีเวลาว่าง แล้วก็ตึกอะปกติ6 โมงทุ่มหนึ่งมันปิดแล้วใช่ไหมแต่เขาจะเปิดอีกทีตอน3 ทุ่มก็คือ พี่ต้องรอ3 ทุ่มพี่ถึงจะลงตึกได้ถ้าเกิดพี่แบบซ้อมทำซีนทำแบบวิชาไดเรกอะไรเงี้ยคือพี่ไม่เจอใครเลยในมหาลัย เจอมากสุดคือเดินเข้ามหาลัยกับเดินออก ของหนูก็เหมือนกันแหละ หนูสิ่งอยู่1คือร้านไก่ทอดพริก แล้วก็ขึ้นไปเรียนเสร็จก็กลับบ้าน หรือไม่ก็อยู่เทอร์มินอล21ก่อนกลับบ้าน หรือไม่ก็ไปเดินสยาม คอนโดพี่อยู่ตรงข้ามมหาลัย แต่ว่าช่วงนั้นพี่ถ่ายซีรีส์เยอะ ถ่ายซีรีส์แบบ2-3 เรื่อง คือแบบบางทีแบบเรียนตอนเช้า ไปถ่ายซีรีส์แล้วกลับมาเรียนตอน9 โมง แล้วตอนเที่ยง ก็ออกจากมหาลัยถ่ายซีรีส์ต่อ แล้วก็บ่ายโมงกลับมาเรียนต่อ เรียนเสร็จกลับไปกองถ่ายต่อ ตอนนั้นพี่ผอมมากผอมแบบกระดูกเลยอะไม่มีเวลากินข้าว ไม่ดีที่เรา Thank you Who is your favorite girl love exit พี่แอปเปิลเขาบอกว่าหนูชอบใครนักแสดงในเกิร์ลเลิฟหนูก็ชอบ ชอบพี่แอปเปิลไงคะรุ่นพี่นักแสดงที่น่ารักที่สุดในโลก พูดจริงหรือเปล่า จริง พี่ก็ชอบน้องมิมไงค่ะ นักแสดงหน้าใหม่ที่น่ารักที่สุดในโลก อุ้ยเป็นแมวเหรอพี่ว่าพวกเราหมด energy กันป่ะ มันไม่มีอะไรจะคุยแล้วนี่ สงสัยวันนี้ใช้พลังงานเยอะไป ต่อไปอนาคตหนูเป็นเอ็กโทรเวิร์ตแน่ จริง พี่ก็พาหนูออกสังคมเยอะ หนูว่าหนูเริ่มแบตหมดละเริ่ม จะทิ้งพี่แบบ
อดูน้องแมวหน่อยน้องแมวหลับแล้วยูซูหลับแล้วครับดีดีก็หลับแล้ว คุณยายบุญรอดก็หลับหมดแล้ว เดี๋ยวชีอารมณ์เสียกัน เดี๋ยวไว้พามาหา แต่พี่แอมน่าจะยกจีมาได้นะ จีหลับแล้ว อ้าวจีหลับแล้วเหรอ ใช่เมื่อกี้พี่เดินไปมันก็ไม่ลุกขึ้นมา อ่าแต่ถ้าหนูเดินไปล่ะ น่าจะมาทางเมื่อวานมิมแม่ขอวิดีโอที่มิมถ่ายไว้อะที่มีผ้าห่มอยู่บนโต๊ะอะ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวส่งไปในไอจีนะคะ แม่ชอบมาก ป่วนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวส่งให้ค่ะอยู่เครื่องที่ไลฟ์อยู่ แต่อย่าพูดเสียไอเลิฟติ๊กต็อก I love TikTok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  ค่ะ นี่เห็นแฟนๆตัดเรากับเพลงลูกทุ่ง ตลกมากเลยอ่ะ หนูชอบ ผู้บ่าวเท่ากับสาวไว้ทีนก็มีเมียเด็กต้องหมันตรวจเช็คร่างกาย ร่างกายสึกหรอเหรอคะ ไม่หรอหรอกปวดหลัง ใช่ตอนนี้หนูก็ปวดหลังเคล็ดขัดยอก หนูทำอะไรถึงปวดหลัง หนูปวดหลังเป็นปกติอยู่แล้วเพราะหนูสันหลังยาว ขี้เกียจนั่นเอง ไม่ได้ขี้เกียจ อ๋อ เขาออกจากขยันขันแข็ง คือขยันเหรอ แล้วหนูไม่ขยันตรงไหน ขยันค่ะ อย่ามาหาเรื่องนะ ทุกคนคิดว่าใครหาเรื่องคะ พี่แอมมีโอกาสเล่นเซิร์ฟกับน้องมินไหมคะ พี่ไปนั่งดูได้ค่ะ ก็ลุงแก่ๆ เล่นเซิร์ฟไม่ไหว อะไรมันหายากแล้วที่วางที่หายาก อะไรเลยเหรอ เห็นปะพี่แอปเปิลหาเรื่อง ฮะ พี่หาเรื่องหนู ใช่เมื่อกี้พี่หาเรื่องหนู พี่หาว่าหนูเป็นคนขี้เกียจ อะไรครับเนี่ย ไม่ผิด โอ้ thank you ซินเจ้า เคถูกเสมอ แล้วถ้าเรื่องหน้าเป็นเคบ้างล่ะคะแอปจะถูกหรือเปล่า สรุปไม่ถูกอยู่ดี เพราะไม่ใช่เคถูกเสมอ แต่เป็นมิมถูกเสมอ มิมถูกเสมอ พี่แอปผิดเหมือนเดิม อยากเห็นพี่สวนโพกัน จะตีเหรอ พี่แอปอยากเราเป็นเคไหมคะ มีพี่แฟนคลับถาม ได้สิคะ โอ้ยแด่ๆไป ลดลงมาหน่อยแด่ๆมาก เลยถือว่าขอ มาดูแล แต่ว่าพี่เคยใช้โหมดแด่ๆแบบนี้กับเรื่องหนึ่งใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยดิลืมละ บ้างอุ้ยเยอะมากค่ะ จริงเหรอคะ เรื่องแทบทุกเรื่องที่เป็นเรื่องมือปราบมหาอุด
ช่องสามก็เรื่องนั้นก็คือแบบแด่มากยูปรินซ์ก็ดูเป็นความแบบคุณหนูขี้วีน หนูจำได้ยูปิน แล้วก็เอ่อ Girl Next Room ตอนรวยนะคะรู้ยัง ก็แด่มีอะ เรา ไร ใช้ energy เยอะไหม เยอะพี่ต้องปรับเสียงพูด ปรับท่าเลย เป็นแบบไหนเหรอ ลืมชื่อตัวละคร เอายูปรินก็ พี่ First Class พี่ first class อืม นายเนี่ย อะไรเงี้ย ฮะ เวลาเลยเหรอ ใช่ นายก็ต้องรู้สิ ว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่นมันเป็นยังไง อันนี้สมมตินะจำได้หรอกไม่ได้ นายก็ต้องรู้สิ ว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่นมันเป็นยังไง คำว่าแบบสิ่งที่ควรกระทำอะไรเงี้ยแบบ โอ้ แล้วพูดยาวมากบทเยอะมาก แต่ว่ายูปินมี4 ตอนจบ คือจบเร็วกว่าเรื่องนี้อีก จริงเหรอ ใช่ 4 ตอนจบ BM เสียง เป็นนักแสดงเราต้องทำได้ทุกอย่าง มุกามหาอุดก็รู้สึกเรียกพี่เกสว่าผู้กองอะเสียงนิ่มอ่ะจำไม่ได้หรอกไม่ค่อยได้แล้วอะผู้กองค่ะ นิ่มขอเข้าไปได้ไหมคะอย่างเงี้ยเปิดประตูให้นิ่มหน่อยค่ะอย่างเงี้ยเสียง โอ้โห แล้วก็รวยนะคะรู้ยังก็ดัชเชสเธอน่ะฉันขอค้านค่ะ ขอค้านค่ะอืม ขอค้านค่ะ เออ ขอค้านค่ะ ส่วนพี่ดินก็จะเป็นน้องโรสค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันเสาร์20:30ทางช่อง 7 HD ทุกวันเสาร์20:30ทางช่อง 7 HD พยายามเรียนแบบอยู่ น้องโรสโหแต่หนู ที่ดูเป็นตัวเองน่าจะเรื่องคนละทีเดียวกัน ที่รับบทเป็นซาวแลบ เป็นคาแรคเตอร์ยังไง เป็นเหมือนผู้หญิงธรรมดาแต่ว่าคู่ของเราอ่ะ คือพี่เตตะวันเขาเป็นคนที่แบบไม่ชอบฟังเสียงเคี้ยวดังๆ แล้วพี่ก็แบบเขาจีบพี่อะไรเงี้ย แล้วก็พอมีมานัดเดทกันนะพี่เคี้ยวผักทอดอะมันกรอบใช่ปะเสียงมันดังเขาก็แบบอาละวาดเป็นคนแบบถ้าได้ยินเสียงเคี้ยวดังๆเขาจะแบบกลายร่างเป็นแบบปีศาจอะไรเงี้ย อืม อืมเรื่องนั้นนะเป็นมนุษย์บางมาเล่นเหมือนเป็นตัวเองเลย อืม แล้วสุดท้ายก็มาหาทางออกร่วมกันคือโอเคแบบยูไม่ชอบฟังเสียงเขียวดังๆเดี๋ยวฉันจะกินอาหารที่เป็นแบบเป็นโจ๊กเป็นแบบอาหารง่ายๆที่ไม่เสียงดังอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตั๋วแบบป๊อปคอร์นแบบนิ่มอะไรเงี้ยให้กันตอนท้ายแบบหาตรงกลางเพื่อจะอยู่ร่วมกันให้ได้ เป็นเนื้อหาที่แปลกใหม่ดี พี่เคยเล่นเป็นผีด้วย ผีอะไรคะ เป็นผีแฟนเก่า แล้วน่ากลัวไหม เสียงในไลฟ์พี่อูอีเหรอ ไม่ได้อุ้ยขนาดนั้นนะหนูก็ฟังได้นะ ก็ไม่น่ากลัวเพราะว่าคนไม่รู้ด้วยเป็นผี แต่สุดท้ายคือ มาเฉลยว่าจริงๆ คือตุยไปแล้ว อืม แล้วที่อยู่ในเรื่องอะคือเป็นวิญญาณ คือเป็นร่างมนุษย์เลยแต่ว่ามันจะแบบผุๆโผล่ๆอะไรเงี้ย ทำไมไม่ไปนั่งพิงโซฟาล่ะคะปวดหลังไม่ใช่หรอ
แม่นอนข้างหน้า โอเคแล้วแบบอยากขึ้นไปนอนยัง แล้วทำไมเราต้องกระซิบกันด้วยอะพี่ อ้าวก็หนูกระซิบว่า พี่แอบรับมาหลากหลายคาแรคเตอร์จัง ใช่กำลังคิดอยู่ว่ามีเรื่องอะไรแบบแปลกๆแต่เรื่องที่บทยาวๆพูดยากๆอะคือเรื่อง Lawless Loyal เป็นอัยการแล้วก็พี่ต้องอยู่บัลลังก์โดยที่พี่ต้องพูดบทที่เป็นแบบพิจารณาคดีอะยาวแบบหลายหน้ามาก แล้วถ่ายเยอะมากวันหนึ่งคือถ่ายแบบ ในศาลทั้งวันน่ะทั้งวันทั้งคืนน่ะ แล้วพี่ก็ต้องพูดพิจารณาคดีโดยเป็นภาษาแบบกฎหมายอ่ะ แล้วพี่เขามีช่วยปะหรือว่าพี่ต้องจำ พี่ต้องจำให้หมด แต่เขาก็มีช่วยไม่ใช่เหรอเหมือนอันเรื่องนี้พี่จำได้ หนุดพี่เคยเล่าอะ พี่เอาบทเอาไว้ดับใต้โต๊ะไว้อ่านแบบระหว่างรอเข้าซีนที่ช่วยพี่หมายถึงคนอื่นในเรื่องอื่นที่ต้องผู้เข้ากฎหมายไม่ใช่ตัวพี่ที่บอกเป็นนักแสดงใหม่ แล้วเขาจำบทไม่ได้อะแต่ตัวพี่ เราพูดแบบ พี่จำได้ แต่ว่าแบบระหว่างรอเปลี่ยนซีนอ่ะ พี่ก็แบบหยิบขึ้นมา แล้วพอถ่ายก็แบบพูดยาว แต่ตอนที่หนูแบบมาหกเข้า เอ้ยมุกมาแล้ว พี่มูสวัสดีครับ หนูอะไรนะ เคยอยากเรียน หนูเคยอยากเรียนนิติด้วยหนูชอบวิชานิติกับการตลาด แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปเลือกเรียนท่องเที่ยว จริงๆนิติก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนแบบนอนดีกรีได้นะ จริง แต่ว่าอยากให้มีมเรียนดีเจ เฮ้ยหนูอยากเรียนดีเจมากเลยอะหนูอยากเรียนนิติแล้วก็อยากเรียนดีเจ ไปต่อโท แต่ว่าดีเจคืออยากมีความสามารถพิเศษ มีหน้าเพื่อนพี่ก็มีเรียนนิติต่อเพิ่มกันหลายคน นิติรามอะไรอย่างเงี้ยอ่านหนังสือต่อไป เรียนยากจบยาก เรียนง่ายจบยาก ผลสนันทชันก็เรียนจบแล้ว เก่งจัง อืม ใครครับเป็นหนอนในไร่ เขาบอกอยากให้มุกวอขึ้นด้วยจัง สภาพมุกจะเป็นยังไงก่อน ความฝันหนูคือ หนูไปเรียนดีเจ อันนี้ก็ไม่ใช่ความฝันนะ เพราะตอนนี้หนูยังไม่ได้เริ่ม แล้วเวลาไปแฟนมีตหนูก็แบบเปิดเพลงเล่นแล้วพี่แอฟ แล้วก็เต้นอยู่ข้างหน้าเต้นอยู่ข้างหน้า ใช่พี่แอฟก็แบบเป็น MC ไม่พี่แอฟต้องเต้นแบบกระโดดดึง พี่ต้องเต้นแบบด้านข้าง ๆ Happy birthday ครับ วันที่14 มีนาคมค่ะ 14 มีนาคมเรามีนัดเจอกันนะครับ ใช่แล้ว พี่มุกมาเผาพี่แอฟกัน มุกไปช่องมิมเหรอ ไม่อ่ะ พี่เขาชวนพี่มุก อ๋อมุกหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ จริงเหรอ เหมือนมาทักทายแล้วก็ออกอะ ถ้าวันที่14หาตั๋วไม่ได้อะคือ อืม เรามีรวมพลกันนะคะ ตอนจบงานมาหากันได้ ใครที่ซื้อตั๋วต่ออะระวังมิดจี้กันด้วยนะ ใช่
เรายังเคยแบบจะซื้อบัตรเข้างานแล้วก็กลัวมิมจี้อ่ะ แล้วน้องมิมโอนเงินไปอ่ะ เป็นชื่อแบบเด็กหญิงปันธิตา เด็กหญิงปันธิตา คือบัญชีอ่ะสมัครไว้ตั้งแต่แบบม.3แล้วก็บางทีก็ขึ้นเป็นนางสาวบางทีก็ขึ้นเป็นเด็กหญิง อายเหมือนกันแบบสมมติว่าเราไปซื้อของกินแล้วเราก็ยื่นให้เขาดูใช่ปะเด็กหญิง แต่หน้าแก่ละ แกเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ น้องคนนั้นที่ฉันแค่เคยเจอ มิมเล่น MV อะไรบ้าง หนูจำไม่ค่อยได้อ่ะ หน้าที่ของน้ำตาเฟลโลศพตาของเพลงศพตาของ Rooftop กับฟังกี้วาวา ฟังกี้วาวาค่ะ แล้วก็ซัตเทอร์ไลท์แล้วก็ Television Off ตู่ภพบทรด้วยปะ อ๋อพี่ตู่ภพบทรแล้วก็ ใครเป็นเจ้าของ MV กันแน่ ใครเป็นคนเล่น MV กันแน่ทำไมผมจำได้ หนู ว่า เล่นเยอะหนูก็ลืมอ่ะ อ๋อแอบว่าเคยเล่น MV นะคะ พี่แอมกลัวแมลงสาบไหม ไม่กลัวค่ะ อ๋อใช่หนูเล่าเรื่องนั้นดีกว่า เรื่องอะไรคะ ที่เราไปซื้อยากัน อ๋อ แล้วพี่เภสัชอะค่ะเขามีด้วงเกาะแล้วหนูเห็นแล้วหนูก็แบบ แล้วพี่แอมไปหยิบทิชชู่มาแล้วก็คว้าด้วงไป แล้วก็เอาไปปล่อย แบบ พี่ถามเขาว่า กลัวไหมคะ เขาบอกว่ากลัวค่ะ แล้วบอกว่าขออนุญาตจับได้ไหมคะ แล้วพี่ก็แบบอยู่นิ่งๆนะคะ แล้วพี่ก็ขอแล้วพี่ก็ก่อนออกไปพี่ถามว่า อยากให้ทิ้งลงถังขยะหรือปล่อยข้างนอกค่ะทุกคนบอกว่าปล่อยข้างนอก มันจะได้แบบออกไปใช้ชีวิต สรุปบินกลับเขาที่เดิม ไม่หรอกมันก็คงไปหาพ่อแม่ เพื่อนพี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ไม่คุยกับสัตว์ได้นะ แต่ว่าเช้าวันที่ยิมโดนยุงกัดแอบเจอกองซากของยุง กองเต็มอ่างล้างหน้าเลย ก็คือวันนั้นทั้งคืนมิมคงตบยุงอยู่อะค่ะ หนูโกรธมากพี่แอฟคือหนูต้องลุกมาอาบน้ำตอน3:47อะแล้วแบบต้องเปิดไฟฉาย ค่อยๆย่องไปอาบน้ำใหม่อีกรอบเพราะว่ามันกัดแล้วหนูนอนไม่ได้เลยหนูก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไงอะไปล้างพิษมันเนาะ ล้างน้ำลายมัน ล้างน้ำลายมันอะแล้วก็กลับมานอนแล้วต้องแบบทุกอย่างต้องเบามากๆเพราะหนูกลัวพี่ตื่นอะแล้วหนูก็กลัวพี่โดนหนูก็เลยแบบทาให้ด้วย พี่ทำยังไงเล่าให้ฟังหน่อย คนมีสติ พี่นอนอยู่ใช่ปะแล้วหนูก็แบบคือตอนแรกก็นอนแขนราบไปกับตัว แล้วหนูก็ทาให้เงี้ยทาให้ แล้วอยู่ดีก็คือยื่นแขนมาให้ แต่หลับนะหนูก็ทา แล้วอยู่ดีก็ยื่นอีกแขนให้หนูก็ทา แล้วหนูก็เลยเอาไปเล่าให้พี่ผู้จัดการฟังแบบบอกว่าเมื่อคืนพี่แอบยื่นแขนมาให้หนูอะไรเงี้ยแบบฟีลว่าตลกดี ซึ่งหนูไม่รู้ว่าพี่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แล้วเป็นตาพี่ละคือ พี่นึกว่าพี่ไม่แน่ใจว่าฝันหรือเรื่องจริง แต่ว่าความรู้สึกที่พี่จำได้คือ มีครีมเยอะมากๆโปะอยู่ที่แขน แล้วพี่ก็เห็นว่าหนูนั่งอยู่ แล้วหนูก็ทาให้ แล้วพี่เข้าใจว่าหนูให้เอาแขนมาทาที่ข้าง แล้วพี่ก็ไม่รู้ตัวอีกต่อไป แล้วก็เหมือนมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าน้องมิมหายไปจากเตียงแบบที่นึกว่าหนูไปอาบน้ำเพื่อเตรียมแบบไปถ่ายละครแล้วอะไรเงี้ย แล้วหนูไปไหนอะคะ
ก็น่าจะไปอาบน้ำอีกรอบอะแหละ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าทำไมมันแบบตอนนั้นมันน่าจะเป็นตอนเช้าแล้วที่หนูทาครีมให้อะแต่ทำไมมันนานจังเมื่อไหร่จะถึงแบบเวลาเช้าสักทีอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันคือตี 3มันไม่ใช่ตอนเช้าต่างหากใช่มันคือตี 3อ๋อ แล้วตอนที่หนูออกจากห้องอ่ะหนูก็แบบเหมือนไม่กล้าปลุกพี่แอฟให้มาล็อกประตูใช่ปะหนูก็แบบดันประตูให้แน่นแต่พี่แอฟอะลุกขึ้นมาเองได้นี่ โดยที่มีสติ หรือไม่ ลุกขึ้นมารู้ว่าแบบต้องล็อกประตู แล้วก็บายบายน้อง บ่ายๆเงี้ยลืมตามมานิดหน่อย แล้วพี่ก็นอนต่อนะ ใช่อิจฉาคนได้นอนเยอะเลยหนูทะเลาะกับยุงทั้งคืนนะหนูโกรธมันมากอ่ะ การเจรจากับยุงไม่ใช่ทางออกนะคะ ต้องแก้แค้นเท่านั้นค่ะ พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนอนหลับสบาย แถมมีคนทายากันยุงให้อีกต่างหาก แล้วพี่ก็ไม่เคยโดนยุงกัดสักครั้งมีแต่หนูเนี่ยที่โดน ไม่โดนเลยอ่ะ หนูไม่กัดมันคืนค่ะ เวลาหนูตบมันได้หนูดึงขามันด้วย คือไม่ได้ใจร้ายนะแต่ว่ามันคือหนูเป็นคนแพ้ยุงเข้าใจไหมแบบเวลาที่หนูโดนยุงกัดอะมันอยู่นาน คือแผลมันเป็นแผลเป็นเลย หนูถึงแบบ ไม่ชอบยุงคือเป็นคนไม่ดีอะค่ะแต่จริงๆรักสัตว์นะแค่ไม่รักยุงเฉยๆวิว่าปัตตภีอิมพอไวเยอะไหมคะก็มีบ้างนะคะ มีเยอะอยู่นะ โดยเฉพาะซีนพี่น้องที่เข้ารวมกันนะคะ ส่วนมากให้สังเกตแบบท้ายๆซีนนะคะ สังเกตท้ายๆซีนค่ะ บางที อย่างพี่แอปล่าสุดก็ของหนูล่าสุดก็จะเป็นซีนที่หนูแบบถอดเสื้อคลุมวิ่งหนีจะชนคุณฟ้าส่วนของพี่แอปแบบเผลอแบบพูดว่าไอ้บ้า แล้วก็ที่แบบน้องลูกไฟกับ คุณลมเขาวิ่งกัน ใช่ไหม ใช่ บาเลย จะลงไหมคะพี่แอฟหนูว่าพี่ดู ง่วงนอนแล้ว ไปเถอะไป แต่ถามว่านอนไหม ก็ไม่นอนทำงานใช่ไหม ใช่ โอเคค่ะ งั้นไปกันไหมหนูว่าพี่แบบดูหมดแบตละ หมดแบต บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ Good night everyone ไม่ไหน Sleep tight sweet dreams see you next time Good night sleep tight ค่ะ บ๊ายบาย See ya